สวัสดีครับผมคิดว่าหลายคนนะครับน่าจะเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าถ้าเราทานอาหารไม่ตรงเวลาแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดโรคกระเพาะได้จริงไหมครับคำกล่าวนี้เนี่ยมันมีส่วนถูกบ้างนะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยโรคกระเพาะของคนเราเนี่ยมันเกิดเพราะว่าเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งชื่อว่า Helicobacter pylori นะครับเชื้อตัวนี้มันคืออะไรมันติดมาได้อย่างไรมีวิธีในการตรวจแล้วก็รักษาอย่างไรติดซ้ำได้อีกหรือเปล่ามันเกี่ยวข้องกับโรคอะไรบ้างวันนี้ผมก็จะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังกันเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับสำหรับเชื้อ Helicobacter pylori นั้นถ้าผมบอกไปเนี่ยหลายคนจะต้องตกใจแน่เพราะว่าเกือบครึ่งค่อนโลกของเราเนี่ยนะครับมีเชื้อตัวนี้อยู่ในกระเพาะปริมาณเยอะมากเลยนะครับที่มีเชื้อตัวนี้อยู่ในกระเพาะแต่มันไม่ใช่ทุกคนจะแสดงอาการออกมานะครับปัจจุบันเรายังไม่แน่ใจเลยว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยแสดงอาการของการติดเชื้อ H. pylori ในกระเพาะออกมานะครับเชื้อตัวนี้มันมีความพิเศษนะครับคือมันจะอาศัยคนนี่แหละครับเป็นตัวเพาะเชื้อนะครับแล้วก็ส่งต่อเชื้อไปให้คนอื่นๆด้วยกันนะครับดังนั้นการที่เรารับประทานอาหารร่วมกันเนี่ยบางทีอาจจะมีส่วนตัวนี้เหมือนกันแต่ว่าลักษณะหลักๆเลยนะครับคือเชื้อตัวนี้มันจะขับถ่ายออกมาทางอุจจาระนะครับหลังจากนั้นถ้ามันไปปนเปื้อนกับอะไรสักอย่างก็แล้วแต่นะครับแล้วมีการกินเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้อีกคนหนึ่งสามารถได้รับเชื้อตัวนี้ไปนะครับเราเรียกว่า fecal oral route transmission นะครับทีนี้มันก็แปลว่าประเทศที่มีสาธารณสุขที่ไม่ค่อยดีนะครับโอกาสในการติดเชื้อตัวนี้ก็จะสูงนะครับถ้าเป็นในประเทศที่มีปัญหาเรื่องสาธารณสุขมากๆเนี่ยส่วนใหญ่เด็กเกือบทุกคน10 ขวบมันก็มีเชื้อตัวนี้ในกระเพาะหมดแล้วนะครับแต่ในประเทศที่การสาธารณสุขของเขาเนี่ยมีความเจริญสูงมากๆเนี่ยมักจะเจอการติดเชื้อในผู้ใหญ่ซะมากกว่านะครับไม่ค่อยเจอในเด็กเท่าไหร่นะครับนั่นแหละคือเป็นสาเหตุหลักเลยว่าเชื้อตัวนี้มันมาจากไหนตอนนี้เราคงรู้แล้วใช่ไหมครับต่อมาทำไมมันจึงทนกรดในกระเพาะได้นะครับเพราะว่าทุกๆครั้งที่เราพูดกันเนี่ยเราบอกว่าเนี่ยถ้ากรดเพาะมันมีกรดเยอะๆเชื้อโรคอะไรตกไปมันก็ต้องตายแต่ไอ้ตัวนี้มันไม่ตายนะครับเหตุผลที่มันไม่ตายก็เพราะว่ามันสามารถที่จะทำลายยูเรียที่เป็นส่วนประกอบของเยื่อเมือกในผนังกระเพาะของเรานะครับทำลายแล้วมันก็แยกให้ออกมาเป็นตัวแอมโมเนียเนี่ยมันมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับทำให้ตัวมันเองเนี่ยมีเกราะคุ้มกันภัยจากกรดในกระเพาะแล้วก็อยู่ตรงนั้นได้แล้วมันไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับมันก็ก่อให้เกิดการอักเสบในบริเวณข้างเคียงนะฮะแล้วก็มีผลต่อการหลั่งกรดของกระเพาะพอมันมีผลแบบนี้แล้วเนี่ยหลังจากนั้นปุ๊บมันก็จะเกิดปัญหาละเกิดแผลในกระเพาะเกิดกระเพาะอักเสบหรือบางกรณีกลายเป็นมะเร็งบางชนิดได้นะครับนั่นคือปัญหาของตัวเชื้อ Helicobacter pylori นะครับปัจจุบันเรายังไม่แน่ใจว่าทำไมบางคนถึงมีอาการแล้วบางคนถึงไม่มีอาการนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่มีอาการเราไม่ต้องรักษานะครับเราจะตรวจก็ต่อเมื่อเราสงสัยว่าเป็นโรคอะไรสักอย่างแล้วการรักษาจะช่วยเรื่องโรคอันนั้นได้นะครับโรคอะไรบ้างที่เราจะต้องตรวจนะครับคนไหนที่เราควรจะต้องตรวจหาเชื้อ Helicobacter pylori แล้วเดี๋ยวเราจะพูดกันว่ามันตรวจได้ยังไงบ้างนะครับอันแรกถ้าท่านมีอาการปวดท้องโรคกระเพาะอันนี้แน่นอนอยู่แล้วปวดท้องโรคกระเพาะเป็นยังไงนะครับส่วนใหญ่มันก็จะมีอาการแสบบริเวณลิ้นปี่นะครับลิ้นปี่ก็คือตรงกลางของตรงนี้นะครับคือถ้าขึ้นมานิดนึงมันจะเป็นกระดูกหน้าอกใต้ลงนั้นลงไปนิดนึงเนี่ยเป็นที่อยู่ของกระเพาะนะครับแล้วเวลาแสบเนี่ยมันแสบตรงบริเวณนี้นะฮะแสบตรงบริเวณนี้แล้วบางคนเนี่ยตอนหิวมากๆก็จะยิ่งแสบบางคนประมาณสักตี 1 ตี 2เนี่ยตื่นมาแล้วแสบท้องอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือเวลาที่เราทานอาหารเข้าไปอิ่มๆบางคนก็แสบมากขึ้นกว่าเดิมอันนี้ก็สามารถที่จะเป็นอาการของโรคกระเพาะได้นะครับหรือจริงๆทางภาษาทางการแพทย์เราจะเรียกมันว่า peptic ulcer นะครับนั่นแหละที่เราจะต้องส่องกล้องเข้าไปดูเราถึงจะบอกได้แต่ว่ายังไงก็ต้องทดสอบหาเชื้อตัวนี้เพราะว่าการรักษามันจะทำให้ภาวะนี้ดีขึ้นได้นะครับนี่คือกรณีเกิดแผลในกระเพาะอีกกรณีหนึ่งก็คือกระเพาะทั่วๆเนี่ยมันอักเสบหมดเลยนะครับเราจะเรียกมันว่า chronic gastritis นะครับก็คือการอักเสบเรื้อรังของกระเพาะจากเชื้อตัวนี้นั่นเองนะฮะบางกรณีมันทำให้เรามีการเสียเลือดปริมาณน้อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายนำไปสู่ภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กได้นะครับการขาดธาตุเหล็กหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่ามันทำให้โลหิตจางได้นะครับแต่มันก็สามารถที่จะทำให้เป็นโรคอื่นได้ยกตัวอย่างเช่นมีอาการแขนขากระตุกในเวลากลางคืนนะครับบางคนก็มีอาการผมร่วงได้นะครับพวกนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกันหมดนะฮะดังนั้น
พวกนี้ก็มีความสำคัญที่เราจำเป็นจะต้องไปตรวจถ้าเรามีภาวะโลหิตจางที่หาสาเหตุไม่ได้เราก็ต้องหาเชื้อตรงนี้ด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งเนื่องจากว่ามันไปยุ่งกับกระบวนการอักเสบในกระเพาะอาหารมันก็จะสามารถทำให้เกิดมะเร็งของกระเพาะอาหารได้ยกตัวอย่างเช่นมะเร็งของเซลล์กระเพาะนะครับเราก็จะเรียกมันว่า gastric adenocarcinoma นะครับมะเร็งอีกชนิดหนึ่งในกระเพาะก็คือมะเร็งที่มันเกี่ยวข้องกับเนื้อเยื่อน้ำเหลืองซึ่งมีอยู่ในกระเพาะเรานะครับเราจะเรียกมันว่าลิมโฟมานั่นเองนะครับก็จะมี 2 ชนิดหลักๆที่มีความเกี่ยวข้องกับเชื้อตัวนี้ตัวหนึ่งก็คือ gastric marginal zone lymphoma นะครับกับอีกชนิดหนึ่งคือ gastric mucosal associated lymphoid tissue lymphoma นะครับอันเนี้ย2 อันนี้ก็เป็นมะเร็งกระเพาะที่มันมีความเกี่ยวข้องกับตัวเชื้อ H. pylori แล้วการรักษาเชื้อ H. pylori นี้ทำให้เรื่องพวกนี้มันดีขึ้นได้ด้วยนะครับทีนี้มันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคิดถึงเท่าไหร่มีอีก2 กรณีที่ไม่ค่อยคิดถึงกรณีแรกคือภาวะที่เรามีเกล็ดเลือดต่ำจากการที่มีภูมิคุ้มกันไปทำลายมันหรือภาษาทางการแพทย์เราจะเรียกว่าโรค ITP นะครับ idiopathic thrombocytopenia นะครับอันเนี้ยบางกรณีมีความเกี่ยวข้องกับเชื้อ H. pylori นะการรักษาเราบางครั้งทำให้ดีขึ้นได้นะฮะและสุดท้ายท่านที่ต้องกินยาอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีการกัดกระเพาะระยะยาวยกตัวอย่างเช่นยา NSAID ที่ผมพูดบ่อยๆนี่แหละครับ non-steroidal anti-inflammatory drug ยกตัวอย่างเช่น ibuprofen naproxen นะครับอย่างเงี้ยนะครับพอนสแตนกินนานๆมีเฟนามิกแอซิดไดโครฟินแนกนะครับพวกเนี้ยกินยาวๆนานๆเนี่ยแนะนำว่าควรจะต้องตรวจหาเชื้อตัวนี้ก่อนเพราะว่าถ้าท่านกินไอ้พวกนั้นเข้าไปเนี่ยเนื่องจากว่ายามันกัดกระเพาะอยู่แล้วถ้าหากท่านมีเชื้อตัวนี้อยู่มันอาจจะทำให้ท่านมีปัญหาทางด้านของเลือดออกในกระเพาะอาหารได้อีกประการหนึ่งคือคนที่ต้องกินแอสไพรินเป็นเวลานานๆนะครับยกตัวอย่างเช่นคนที่มีปัญหาเรื่องของอะไรครับหลอดเลือดหัวใจอุดตันนะมีทำสเตนต์มาเป็นเบาหวานที่ต้องกินแอสไพรินนะครับมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดของเราเนี่ยมันแข็งตัวแล้วก็มีไขมันไปอุดตันแล้วต้องกินแอสไพรินหรือเป็นสโตรกนะครับคือมีเส้นเลือดสมองมันตีบแล้วต้องกินแอสไพรินเหล่านี้นะครับในทางการแพทย์จริงๆถ้าเป็นไปได้เนี่ยเรามักจะตรวจหาไอ้เชื้อตัวนี้ก่อนนะครับนี่คือกรณีที่ตรวจแล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งคือถ้าในประวัติครอบครัวของท่านเนี่ยมีคนเป็นมะเร็งกระเพาะอยู่นะโดยเฉพาะคนเอเชียเนี่ยหลายๆครั้งเราก็แนะนำว่าการตรวจแล้วก็ไปเจอเชื้อตัวนี้ก่อนเนี่ยการรักษาอาจจะช่วยป้องกันไม่ให้มะเร็งมันเกิดขึ้นในตัวท่านก็ได้นะครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้คือเหตุผลที่เราจำเป็นจะต้องตรวจนะครับไม่ได้ตรวจทุกคนแต่ว่าต้องตรวจเมื่อมีอาการนะครับมีปัญหาเรื่องของมะเร็งกระเพาะหรือมีความเสี่ยงในครอบครัวว่าจะเป็นมะเร็งกระเพาะนะครับมีภาวะเกล็ดเลือดต่ำที่เรียกว่า ITP แล้วก็คนที่ต้องกินยาที่มันกัดกระเพาะนานๆเช่นยากลุ่ม NSAID ยาแอสไพรินไม่ว่าจะขนาดต่ำแค่ไหนก็มีคำแนะนำว่าควรจะต้องตรวจนะครับทีนี้เวลาเราตรวจอะไรล่ะนะครับมันก็จะมีการตรวจหลักๆอยู่4 วิธีด้วยกันวิธีแรกตรงไปตรงมาเราส่องกล้องเข้าไปในกระเพาะอาหารนะครับแล้วก็ไปตัดชิ้นเนื้อมาแล้วเอาชิ้นเนื้อเนี่ยเอาไปย้อมสีเอาไปเพาะหรือเอาไปดูก็ได้นะครับว่ามันจะมีเชื้อตัวนี้อยู่หรือเปล่านะครับวิธีที่2เป็นวิธีที่เราเรียกว่า urea breath test นะครับคือเนื่องจากเชื้อตัวนี้เนี่ยมันสามารถย่อยยูเรียได้แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นแอมโมเนียกับคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมครับในทางการแพทย์เนี่ยเราก็จะมีตัวแอมโมเนียตัวเนี้ยแต่ว่าจะเป็นแอมโมเนียชนิดพิเศษที่เราใส่คาร์บอนตัวพิเศษเข้าไปนะครับเราให้คนไข้กินเข้าไปเชื้อตัวนี้ถ้ามันอยู่ในนั้นนะครับมันก็จะย่อยยูเรียตัวนี้แล้วก็พอมันย่อยกลายไปเป็นแอมโมเนียกับคาร์บอนไดออกไซด์เราก็จะหายใจคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งมันประกอบไปด้วยคาร์บอนพิเศษที่เราใส่เข้าไปนี่แหละครับแล้วก็เครื่องจะตรวจจับได้ถ้ามันเป็นบวกเราก็จะรู้ว่าคนนี้มีการติดเชื้ออยู่นะครับวิธีที่3คือการที่เราตรวจในอุจจาระเลยหาเชื้อตัวนี้นะครับแล้วก็วิธีสุดท้ายคือการตรวจหาแอนติบอดีซึ่งไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่าการที่เรามีแอนติบอดีต่อเชื้อตัวนี้ในร่างกายเนี่ยมันแปลว่าเราเคยมีการติดเชื้อมาก่อนไม่ได้แปลว่าเชื้อมันยังอยู่หรือว่าเชื้อมันตายไปแล้วบอกไม่ได้นะครับส่วนใหญ่ผมก็ไม่เคยใช้การตรวจแบบแอนติบอดีเลยนะฮะทีนี้มีข้อควรระวังอะไรบ้างกับการตรวจพวกนี้นะครับถ้าท่านกินยาลดกรดหรือกินยาฆ่าเชื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะทำให้ผลพวกนี้ผิดเพี้ยนไปได้นะครับส่วนใหญ่ถ้าท่านกินยาลดกรดอยู่แล้วยังไม่ได้หยุดมาเนี่ยนะครับมันอาจจะได้ผลเป็นลบก็ได้จากการตรวจพวกนี้นะครับหรือการกินยาฆ่าเชื้อก็ทำให้มันเป็นลบได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยก่อนจะไปตรวจเนี่ยหมอก็จะมีคำแนะนำว่าถ้าเรากินยาลดกรดอยู่นะกลุ่มพวกโปรตอนปั๊มอินฮิบิเตอร์พวกนี้เราต้องหยุดไปสักประมาณ2 สัปดาห์ถ้าเรากินยาพวกยาฆ่าเชื้อต่างๆหรือว่าเคยรักษามาก่อนเราต้องหยุดไปอย่างน้อยก็เดือนหนึ่งนะครับ
ทีนี้พอเรารู้ว่าเราตรวจวิธีไหนได้แล้วบ้างนะครับวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการตรวจยูเรียเบรสเทสพวกนี้แต่ว่าตามโรงพยาบาลต่างจังหวัดมันทำกันไม่ได้นะครับตรวจอุจจาระก็ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ตรวจกันได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็อาจจะเป็นจะต้องส่องกล้องในกรณีที่มีความเสี่ยงสูงนะครับหรือในบางกรณีถ้าตรวจแอนติบอดีก็อาจจะช่วยในบางกรณีเช่นถ้าเราสงสัยว่าเรามีมะเร็งกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราจะต้องหาเหตุเราก็อาจจะตรวจพวกนี้ได้บ้างนะครับแล้วยังไงต่อหลังจากเราตรวจแล้วยังไงต่อถ้าตรวจมันแปลว่าเราต้องการรักษาถูกไหมครับแล้วเรารักษาได้ด้วยยังไงบ้างตรงนี้แหละครับที่คุณสำคัญมากๆเวลาที่เรารักษานะครับมันจะต้องประกอบไปด้วยยาลดกรดตัวหนึ่งแล้วก็ยาฆ่าเชื้ออีกอย่างน้อย2ตัวนะครับระยะเวลาที่เรากินยาพวกนี้มันจะอยู่ที่ประมาณสัก10 ถึง 14 วันแต่เดี๋ยวนี้แนะนำว่า14 วันจะปลอดภัยที่สุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าโอกาสที่เชื้อตัวนี้มันดื้อยามันสูงมากขึ้นเยอะเลยนะครับสมัยก่อนตอนผมเรียนเป็นนิสิตแพทย์เนี่ยเรื่องของการดื้อยาของเชื้อตัวนี้ยังไม่ค่อยได้เด่นเท่าไหร่สูตรที่เราจำกันก็ยาสูตรไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับง่ายๆแต่ตอนนี้มันมีการเชื้อดื้อยาเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีการใช้ยาฆ่าเชื้ออย่างไม่สมเหตุสมผลกันค่อนข้างที่จะเยอะหรือบางกรณีสมเหตุสมผลนั่นแหละแต่ว่ามันก็มีโอกาสทำให้เกิดเชื้อดื้อยาเช่นในกลุ่มยาที่เราต้องกินฆ่าเชื้อเนี่ยมันจะมียาตัวหนึ่งชื่อว่า clarithromycin นะครับคลาริโทไมซินเป็นยากลุ่มที่เราเรียกว่าแมคโครไลด์แอนติไบโอติกนะครับดังนั้นถ้าท่านเคยกินยากลุ่มเดียวกันเนี่ยไม่ว่าจะเพราะอะไรก็แล้วแต่เช่นเจ็บคอหมอให้แอซิโทรไมซินมากินให้ร็อกซิโทรไมซินมากินมันเป็นยากลุ่มแมคโครไลด์ซึ่งก็คือกลุ่มเดียวกับคลาริโทไมซินมันจะทำให้โอกาสที่ท่านจะรักษาเชื้อ H. pylori ในกระเพาะท่านด้วยยากลุ่มคลาริโทไมซินเนี่ยไม่ได้ผลนะครับไม่ได้ผลนะหรือบางคนเป็นท้องเสียทีไรก็ต้องกินนอร์ฟลอกซาซินทุกทีเลยนะครับนอร์ฟลอกซาซินเป็นยากลุ่มที่เราเรียกว่าควินโนโลนแอนติไบโอติกนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะมียาบางกลุ่มที่ใช้ในการรักษาเชื้อ H. pylori ชื่อฟลูโรควินโนโลนตัวหนึ่งชื่อว่าเลโวฟลอกซาซินแปลว่าถ้าท่านเคยกินยาท้องเสียได้กินไอ้นี่ทุกทีเลยเวลาป่วยกินไอ้นี่ก็อาจจะใช้ไม่ได้หรือบางคนมีการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะกินยาซิโปรฟลอกซาซินซึ่งก็คือยากลุ่มเดียวกับเลโวฟลอกซาซินดังนั้นเวลาที่ท่านป่วยขึ้นมาจริงๆท่านก็จะใช้ยากลุ่มนี้ไม่ได้อีกต่างหากนั่นคือปัญหานะครับดังนั้นส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นะครับในอเมริกาเนี่ยเวลาที่เราจะรักษาโรคกลุ่มนี้เรามักจะใช้ยา4ตัวคู่กันเลย4ตัวนะของอเมริกานะครับของไทยผมไม่รู้จะเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่ที่อเมริกาทำไมต้องใช้ยา4ตัวนี้เพราะว่ามันมีโอกาสดื้อยาตัวไคลริโทไมซินสูงมากยา4ตัวนี้ประกอบไปด้วย 1. ยาลดกรดกลุ่มที่เรียกโปรตอนปั๊มอินฮิบิเตอร์เช่นโอเมปราโซลเอสโอเมปราโซลลาเบปราโซลพวกนี้เป็นต้นแพนโทรปราโซลตัวที่2บิสมัสนะครับบิสมัสซับซาลิไซเลตกับซับซิสเตรตตัวใดตัวหนึ่งนะครับบิสมัสตัวนี้กินไปแล้วอุจจาระท่านอาจจะดำๆหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็เป็นตัวที่ต้องทานเข้าไปตัวที่3คือเป็นยาฆ่าเชื้อและยาฆ่าเชื้อตัวนี้เช่นยากลุ่มเมโทรเนดาโซลนะครับแล้วก็ตัวที่4คือยาเทตราไซคลินหรือด็อกซีไซคลินนะครับเมโทรนิดาโซนเนี่ยเคยห้ามกินกับเหล้าเลยทีเดียวถ้าเคยกินกับเหล้าเข้าไปนะมันอาจจะมีอาการวูบวาบนะครับใจสั่นนะครับเหมือนจะตายเลยนะครับก็อย่ากินคู่กับเหล้าเด็ดขาดห้ามกินนะฮะจริงๆเหล้าก็ไม่ควรกินตอนที่ท่านเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วนะครับเมโทรนิดาโซตัวมันเองคือบางคนกินแล้วจะคลื่นไส้อาเจียนนะบางคนจะมีรู้สึกลิ้มรสมันประหลาดไปเหมือนกับเราลิ้มรสพวกเหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ด็อกซีไซคลินกับเทตราไซคลินจะเป็นตัวใดตัวหนึ่งก็ได้แต่พวกนี้ถ้ากินเข้าไปแล้วเนี่ยต้องอย่าไปเจอแสงแดดเยอะนะไม่งั้นมันจะมีปัญหาได้และถ้ากินก็ต้องเลือกยาที่มันไม่หมดอายุนะเพราะไม่ฉะนั้นอันตรายมากๆยาพวกนี้กิน4ตัวเนี่ยต่อเนื่องกัน2สัปดาห์เป็นต้อง2สัปดาห์ด้วยนะห้ามกินหยุดเด็ดขาดหรือกินไม่ครบเนี่ยไม่ได้เพราะว่าโอกาสหายเนี่ยมันจะยากนะครับส่วนบางทีเราอาจจะใช้ยา3ตัวก็ได้แต่ว่าโอกาสดื้อมันสูงก็คือยากลุ่มลดกรด PPI นะครับยาแคลิโทไมซินนะครับแล้วก็เป็นยาอะม็อกซิซิลินอีกตัวหนึ่งซึ่งสามารถที่จะกินเข้าไปได้นะครับยาฆ่าเชื้อเนี่ยมันมีไม่กี่ตัวที่เราจะเอาเลือกมารวมกันก็จะมีแคลิโทไมซินนะครับอะม็อกซิซิลินนะเลโวฟลอกซาซินมีเทตราไซคลินด็อกซิไซคลินเมโทเนดาโซนะครับแล้วก็ในบางกรณีที่ดื้อมากๆเนี่ยมันจะต้องใช้ยาพิเศษตัวหนึ่งชื่อไรฟาบิวตินนะครับจริงๆก็มีตัวอื่นอีกนะครับแต่ตรงนี้ให้หมอที่เขารักษาเป็นคนตัดสินใจแล้วกันนะครับรักษาไป2 อาทิตย์แล้วไงต่อรักษาไป2 อาทิตย์แล้วท่านหยุดยาครับหยุดแล้วไงต่อ
ท่านจะต้องตรวจติดตามว่ามันหายแล้วแน่ๆนะครับโดยรอไป1 เดือนแล้วจึงตรวจซ้ำนะครับตรวจซ้ำด้วยอะไรอาจจะตรวจซ้ำด้วยยูเรียเบรธเทสคือกินเข้าไปแล้วก็ตรวจลมหายใจท่านก็ได้หรือตรวจอุจจาระก็ได้2 วิธีนี้เป็นวิธีที่ไม่ต้องส่องกล้องนะครับแล้วถ้าเชื้อมันยังอยู่ล่ะเชื้อมันยังอยู่เราก็อาจจะต้องกินอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่คราวนี้ก็อาจจะต้องมีการปรับสูตรบ้างนะครับแล้วถ้า2 ครั้งกินครั้งที่2เสร็จปุ๊บครบแล้วรออีกเดือนเชื้อมันยังอยู่ล่ะอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีการส่องกล้องเข้าไปซ้ำนะครับแล้วก็ไปตัดชิ้นเนื้อเอาเชื้อเนี่ยมาเพาะเลยดูซิว่ามันดื้อยาตัวไหนบ้างเราจะได้เลือกยาให้ถูกต้องนะครับนั้นนี่คือวิธีในการรักษาจะต้องมียาหลายสูตรหน่อยมันขึ้นอยู่กับว่ากรณีของคุณเนี่ยมันเป็นซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ไหมนะครับดังนั้นเนี่ยที่ผมพูดเมื่อกี้บอกว่าทำไมเราต้องตรวจซ้ำทำไมบางทีเราต้องส่องกล้องซ้ำมันตอบคำถามอะไรคุณอย่างหนึ่งครับมันตอบคำถามว่าการติดเชื้อตัวนี้โอกาสหายเนี่ยมันมีแต่มันมีไม่100%ถูกไหมครับจริงๆแล้วในการรักษาเนี่ยครับจะมีสักประมาณ 20% ที่มันไม่หายแล้วต้องมากินยาอีกรอบหนึ่งดังนั้นบางคนเนี่ยทำไมกินยาไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับว่าปวดท้องมันจะดีขึ้นนะมันเป็นอีกนะเป็นอีกก็ไปหายาแก้ปวดท้องหรือไปหาหมอท่านอื่นแล้วถ้าหมอที่เขาไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ก็จะคิดว่ามันคงเป็นปวดจากอย่างอื่นมั้งเพราะเชื้อตัวนี้มันคงตายไปแล้วนะครับเปล่าเลยครับมันยังไม่ตายนะครับอีกอย่างหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับการที่ผมเล่าเรื่องนี้ก็เพราะว่าการที่คุณกินยาพวกนี้คุณจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นเชื้อตัวเดิมหรือเป็นเชื้อตัวใหม่ที่ติดเข้าไปใหม่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับจากการสำรวจทั้งหมดเนี่ยโอกาสในการติดเชื้อตัวใหม่ซ้ำเข้าไปหลังจากที่เรารักษาหายแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2% ต่อปีซึ่งน้อยมากๆมันหมายความว่าจริงๆแล้วถ้าเรายังเจอเชื้ออยู่หลังจากที่เรารักษาไปแล้วเนี่ยมันมักจะเป็นไอ้เชื้อตัวเดิมนั่นแหละครับที่มันยังไม่ตายนะครับถ้าเรารักษาจนกระทั่งมันหายไปหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วไปตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งมันยังอยู่อันนั้นเชื้อเก่าครับไม่ใช่เชื้อใหม่นะโอกาสติดเชื้อใหม่มันเป็นได้ยากมากแต่ว่าเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเหตุผลที่มันติดเชื้อใหม่ได้ยากมากมันเป็นเพราะอะไรในทางการแพทย์เราคิดว่ามันน่าจะเป็นจากการที่ร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างภูมิต้านทานที่จะป้องกันไม่ให้เชื้อมันกลับมาใหม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นความเข้าใจในปัจจุบันนี้แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าก็คงจะต้องรอดูข้อมูลต่อไปในอนาคตนะครับดังนั้นวันนี้ก็หวังว่าทุกท่านนะครับคงจะเข้าใจแล้วว่าโรคกระเพาะเนี่ยจริงๆแล้วนะครับหลักๆของเขาเนี่ยเกิดจากเชื้อตัว H. pylori นะครับซึ่ง H. pylori ในคนนะครับมันมักจะอยู่ในคนนี่แหละแล้วก็มีแค่บางคนเท่านั้นที่แสดงอาการคนที่ต้องตรวจหาเชื้อตัวนี้ก็คนที่เป็นโรคกระเพาะแน่นอนต้องตรวจนะครับคนที่มีมะเร็งกระเพาะชนิดต่างๆนะครับหรือมีประวัติว่าครอบครัวเป็นมะเร็งกระเพาะคนที่มีโรคเกล็ดเลือดต่ำที่เรียกว่า ITP คนที่มีประวัติที่จะต้องกินยาที่กัดกระเพาะนานๆเช่นยากลุ่ม NSAIDs นะครับแล้วก็ยาแอสไพรินนะพวกนี้ต้องตรวจนะครับตรวจแล้วก็รักษานี้ต้องกินยาให้ครบนะครับยาพวกนี้เนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงแน่นอนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของกระเพาะอาหารจะมีการคลื่นไส้อาเจียนบางคนท้องผูกบางคนท้องเสียบางคนถ่ายดำจากยาบางตัวแต่ว่าก็ต้องทานนะครับถ้าทานไม่ครบเนี่ยมันจะเกิดปัญหาต่างๆตามมาได้นะแล้วพอครบเสร็จปุ๊บหลังจากนั้น1 เดือนต้องไปตรวจซ้ำว่ามันหายไปแล้วแน่ๆนะครับถ้ายังไม่หายอาจจะต้องเปลี่ยนสูตรยานะครับถ้าเปลี่ยนสูตรมากกว่า2 สูตรแล้วอันนี้อาจจะต้องส่องกล้องเข้าไปดูแล้วก็เอาเชื้อมาเพาะเลยว่ามันดื้อยาตัวไหนจะได้ปรับยาให้ถูกต้องนะครับเชื้อตัวนี้โอกาสการติดซ้ำใหม่น้อยมากนะครับคือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยว่ามันจะมีการติดซ้ำใหม่นะโอเควันนี้ก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรก็สอบถามมาแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ